วัสดีค่ะดิฉันนางสาวกัญญนัท ลภูผลมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับปัญหาภายในชุมชนไม่ทราบว่าพบปัญหาอะไรบ้างไหมคะส่วนมากจะเป็นเด็กเว้นแล้วก็ขยะตามมาก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยเด็กแว้นนี่มาสร้างความเดือดร้อนบ่อยมากไหมคะบ่อยค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่มาทุกอาทิตย์เลยทุกอาทิตย์แล้วก็มันหลายคันหลายคันมาก ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ